วัสดีครับท่านผู้ชมก็พอกันทางการคลิปแรกนะครับวันนี้สิพากันไปตกปลาเกาหลีครับทะเลเขาเอ่ยว่าเกาะเคียงดงอยู่แถวปูซานเกาหลีใต้ที่ก่อนก็ล่องไปแล้วเจอก็โอเคอยู่ครับมาเบิ่งวิธีคนอีสานสิหากินหมานบ่อยู่ในเกาหลีไปกันเลยสวัสดีครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปเกาะเคียงดงครับไปกัน3 คนไปล่องเงียบปลอมของบักยักษ์ปลอมครับมือนี้หน่อยนี่ให้กุ้งเซลเอากุ้งไม้ขยับเบิ้งอ่ะยักษ์เจ้าของจักแบบบ้านแบบเมี่ยงเรามึงจะเบิ้งกับพวกของจักเอาเป็นมันคือบ้านเขาบอกเขาดีมึงเกาหลีสิสำหรับยูทูบเบอร์ก็เคยมีแล้วเนาะนี่จะลองเป็นคลิปแรกครับที่ยูทูบเขาใส่กุ้งของบักยักษ์โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ทะเลครับใช้เวลาประมาณ10 นาทีเรากำลังเดินทางไปโอ้굿 잘 만들었네 뭘로 만들었어? 이소 덴데게 이소 데게 이소 뭐? 온 하나 얀 하나 완 하나 행님 아 하나 이거 4개? 네. 아 이걸 그래도 뭐나? 네. 오 됐다. 그러니까 เป็นเวลาจะบ่ายโมงแล้วครับอยู่ไทยก็ยี่5 โมงเช้าอากาศกำลังดีครับช่วง10 องศา 오늘 피싱하고 형님 하우스 슬리핑하고 오케이 일하러 네. 네? 오 괜찮아요. 그 더운 형님 집에 가고 샤워하고 밥 먹고เด็กกันรถแล้วอากาศเดินไปกันอันยังที่โยสาวกันไร 다리 안 좋아 네. 다리가 오케이.สวัสดีครับวันนี้เป็นอยู่ที่โซลาทาวเวอร์ตรงนี้ก็จะเป็นฉากในหนัง 내가 잠깐 사진 찍은 หลายๆเรื่องครับเดี๋ยวเพิ่งนี่ไงฮัลโหลใกล้ถึงแล้ว
เรือเขาจอดรออยู่ข้างสะพานครับแน่เรือเราอยู่กลางทะเลแล้วเราจะไปหาเรือแล้วนะครับมาแล้วเรือเข้ามาแล้วครับมาแล้วบรรยากาศโดยรอบเป็นแพจอดเรือมาแล้วครับก็ตอนนี้ลงเรือกฎของเกาหลีก็คือต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับบ่มีเสื้อชูชีพตำรวจเขาจะให้ขึ้นฟังครับบ่ให้หาปลางับไปเนี่ย คนต้องใส่ครับยกเว้นคนที่อยู่ฟังตั้งเตรียมของในทะเลเอาไปแล้วเอาไปไหนแล้วดูแล้วเหรอเราตามหาปลายักษ์กันนะครับจะได้มาตัวเดียวนะครับน้ำไหลน้ำกลางล่างไหลคุณละเขาฟังคนเอาเงียบจังไรฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ
노래미. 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 맛있어요. หวานออฟโซ 맛있죠, 노래미. หวานออฟโซ 뭐 맛있지, 그럼 도다리. นี่รถเอาอีกแล้ว ค่าอะไรสิค่า 노래미. 스몰 사이즈. 노. 아니, 빅 사이즈. 스몰. เนี่ยเอ๊ะ มาเสือ โอ้ง่ายมองครับได้เมื่อไหร่ดิบโอเคนี่ผ้าเหลี่ยมดูสวยดีอ่ะหักโอเคน้ำพัดขึ้นมาทีตัวนี้เห็นปะย้อนลงนี้ฟังทางนี้โดนที่อะไรแดกโอ้บอกไว้ขึ้นมาอยู่เดือนเนาะเนี่ยตัวก็จะเนี่ยตายว่า
เอาไปยังยังเลี้ยงนะครับเลี้ยงเด็กครับ Yes. มันเที่ยงโคตรวัดเวลาวัดสวนเลยถ้าคุณสวนนะผมมาผมอยู่กามเพชรเนาะกินนี่ผมกินอะไรวะเขาเรียกว่าหมักเพชรทำที่มันไปเลยตายแล้วกินเนี่ยไม่ได้หลายทีตอนนี้รู้เราได้ว่าเร็วเร็วแล้วก็ปุ๊กเงี้ยวยัน
행 떠다리 나가네. Bán ốc xô. 야, 르스. Tàu cháy chăng. 떠다리. Bồi thịt này ăn bồi thịt bà. Nghe phá lăng không nhiều nữa. Nghe một cái bán ốc không bỏ. Để xe đi lời nghe phá lăng. 형님. 피싱 굿. My brother 형님 피싱 very good. very good. 형님은 그냥 굿. My brother fishing very 슈퍼맨. 아, 비싸. Nó đang đơn thang 아니, 바닷물 네. 좀 따뜻해야 돼. 지금 너무 차봐. 콜드. 있어. 미커 있어. 없어. 콜드. 올달. 네. 올달 되면. 바닷물이 따뜻해지면 물고기 휘웅 떠지면 물고기 바바박. 네. 야, 이거 고홈 이거 형님 à? 형님 필요 오케이. 집에 가갖고 그냥 해갖고 오케이. 매운탕 와사비 있어줘. 와사비 소주. 오케이. 감사합니다. 집에 가서 네. 잠깐만. เดินทางกลับบ้านแล้ว 마이 보트 바이바이. 마이 보트 뷰티풀. 마이 보트 뷰티풀. 마이 보트 I love you. 피싱 넘버. 오케이. ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นฟังเรียบร้อย ก็ได้พอสมควรเสียดายตอนอยู่ในทะเลว่าได้ถ่ายตอนจับปลาได้ตกปลาไปได้สภาพอากาศบ่ค่อยเป็นใจคืนลมแห้งจับโทรศัพท์บ่ค่อยได้กสิมาเก็บปลาหอยครับวันนี้แล้วจากจับปลาแล้วเอาแนวดินบ่ได้หอยทองฮับครับเดี๋ยวลองเบิ่งไต่แพจะมีบ่ยกขึ้นมาเบิ่งโอเคครับนี่ปลาหอยทองฮับสลายก็มีจะสลายสำเร็จอยู่บนหน่อยเด้อ๋อมีสุเสือกนะครับต้องครับโอเคเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ก่อน
เดี๋ยวจะขึ้นมากันนะไล่วะเพียบเลยครับปื้อนพี่อ้นเนี่ยบักยังไงเลยเฮ้ยเปิดป่าวะออกแล้วมึงกันนะพูดมันจะยังไงวะเดี๋ยวน้ำมาใส่ก่อนอันมือนี้ครับปลาเขาจะมีลักษณะคล้ายๆปลาบูครับเป็นปลาเฮ็ดซาซิมิกินดิบแซ่บเขาน้ำก่อน